วันนี้นะครับพีทกับกันนะครับเรา2คนนะฮะอยู่ที่ร้าน Ribs and Wings นะครับผมใช่ครับวันนี้เราจะมากินอะไรนะกันก็คือวันนี้ครับพี่พีทเราจะมีโปรโมชั่นนะครับเนื่องจากว่าผมบังเอิญนะฮะไปเห็นโปรโมชั่นนั่นคือโปรโมชั่นบุฟเฟ่333 บาทใบนี้นะครับ333 บาทนะครับสั่งได้พวกนี้เลยเนาะมีริบนะครับมีไก่ด้วยเขาสั่งได้แล้วก็มีข้าวหน้ามีส้มตำมีอะไรอื่นๆนะครับก็คือทั้งหมดเนี้ยสั่งได้หมดเลยในราคานี้ถูกต้องครับแต่ว่าที่ผมอยากจะทดสอบคืออะไรกันไปพี่ที่อยากจะมาพิสูจน์กันวันนี้เนื่องจากว่าเรารู้กันมาว่าซี่โครงหมูเป็นอะไรที่ราคาสูงอยู่แล้วแต่ว่าที่นี่เอามาทำให้แบบบุฟเฟ่ถือว่าใจปั้มมากที่สำคัญที่นี่ใช้ซี่โครงหมูคุโรบุตะด้วยนะซี่โครงหมูคุโรบุตะใช่ปกติเนี่ยกิโลมันเท่าไหร่นะซี่โครงหมูคุโรบุตะที่เราค้นหามาจากอินเทอร์เน็ตนะ320 บาทโอ้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีชาเลนจ์ครับผมมีเครื่องชั่งน้ำหนักมายังไงเดี๋ยววันนี้เราจะกินซี่โครงหมูคนละ1 กิโลกินซี่โครงหมูคนละ1 กิโลรีวิวนะครับ Ribs and Wings Infinity and Beyond กินซี่โครงหมู2 กิโลInfinity and Beyond แน่นอนครับจัดมาเลยครับและตอนนี้ซี่โครงหมูก็มาถึงแล้วว้าวโอ้แต่น่ากินมากตอนนี้มันแบบโอ้โหหอมคนน่ากินฉ่ำซอสมาเลยนะครับมาเพราะฉะนั้นเราจะมาชั่งน้ำหนักกันจัดไปผมจัดไปชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งเกือบขีดนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่2 ชิ้นนะครับ3 4 5 6 7ตอนนี้เราก็ได้ซี่โครงมาครบ1 กิโลกรัมแล้วนะครับผมและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราลอยคอมานานแล้วรอคอยใส่ถุงมือให้เรียบร้อยก่อนนะฮะจะได้กินกันได้อย่างฟินๆไปนะครับอุ้ยร้อนนะฮะร้อนอร่อยไอ้เพราะว่ามันจะเป็นแบบมีความชุ่มฉ่ำซอสอยู่เนาะมีความชุ่มฉ่ำน้ำซอสก็ปลาดิบมีความฉ่ำนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยไม่เหนียวนะหมูคุโรบุตะไงใช่แล้วสังเกตดูจะมีกริลมาร์กด้วยนะฮะอยากให้ดูนะครับกริลมาร์กนี้จะเกิดขึ้นได้จากการย่างในเตาที่อุณหภูมิสูงแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิอย่างดีมันจะให้กลิ่นที่หอมเป็นพิเศษเนาะหอมแบบหอมกลิ่นไหม้นิดๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะแล้วลายสวยด้วยใช่เดี๋ยวนะครับโลแรกยังไม่หมดที่เราสั่งโลที่2แล้วครับหมดครับแน่นอนโอ้โหแป๊บเดียวโลนึงสบายหมดแล้วอย่างที่เห็นนี่คุ้มเท่ากับกิน1แล้วราคา1 คนละนะโอเคราคา1 คนนี้คือราคาต้นทุนของกระดูกหมูนะต้นทุนกระดูกหมูไม่รวมค่าสถานที่ไม่รวมค่าที่เขาบริการเราแล้วก็ไม่รวมค่าที่เขาปรุงให้เราด้วยโอเคก็ดีทีนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเมื่อกี้สั่งไปอีก1 โลอ่ะแน่นอนกิน2 โลก็สบายโอเคเดี๋ยวเรารออีกโลมานะครับกิโลที่2มาแล้วครับผมมาโอ้ยมาเลยน่ากินเหมือนเดิมมาเราจะมาดูน้ำหนักกันนะครับว่าน้ำหนักของเราโอเคอันนี้998 กรัมนะครับก็เมื่อกี้นี้1,030 กรัมบวก998 กรัมเป็นทั้งหมด2 กิโลกับอีก28 กรัมผมอยากรู้ยังเลยเขาทำเมนูนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาคิดบ้างไหมเนี่ยว่าเขาจะขาดทุนถ้าเจอคนแบบเราเนี่ยนะวันนี้ก็คือพวกเราที่จริงไปถึงคนละ1 กิโลใครวู่วามเนี่ยฮะใครวู่วามใครสั่งให้ติ๊กเยอะขนาดนี้พี่เองแหละอันนี้คือพี่หิวใช่ไหมฮะคือเมื่อกี้วู่วามไงอยากจะลองหลายๆอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่สปาริบซี่โครง
เขามีไก่ทอดด้วยนะครับนะมีรสแบบที่เป็นธรรมดากับรสเผ็ดนะแล้วก็มีข้าวหมูกระเทียมหรือไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือยำน้ำตกยำแล้วก็มีน้ำตกยำลาบพวกนี้นะครับแล้วก็มีส้มตำนะสปาเกตตี้มีผัดผักนะฮะก็เรียกว่าหลากหลายอยู่หลากหลายในราคาเพียงแค่333นะครับเอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราจะจัดการกันต่อก่อนนะครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอตัวไปรับประทานกันก่อนนะครับสำหรับร้าน Lift and Wing นะครับผมก็ตั้งอยู่สาขาเมกะบางนาที่เรามารีวิวกันนะครับผมว่าจะไปสาขาใกล้บ้านก็ดูกันได้นะเดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ให้แล้วก็จะแปะภาพเมนูไว้ให้ว่า333เนี่ยสั่งอะไรได้บ้างนะครับโอเควันนี้ผมกับกันนะฮะลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับโอกาสหน้าสวัสดีครับ